พามาเที่ยวชมทะเลหาดดงตาลค่ะเพื่อนๆค่ะทะเลหาดดงตาลตอนนี้มืดแล้วค่ะเพื่อนๆมาออกกำลังกายค่ะหาดดงตาลบีชอยู่ทะเลก็ถ่ายแต่รูปทะเลนะคะเพื่อนๆค่ะทะเลบรรยากาศดีดีลมเย็นชื่นใจค่ะเพื่อนขอบคุณเพื่อนพี่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจฟ้าใสค่ะขอบคุณจริงๆค่ะพบกันคลิปหน้า